จะมาซ้ำทัชมาฮาลอีกแล้วเหรอเนี่ยสรุปคือมาที่นี่อย่าไว้ใจใครเลยแม้แต่เจ้าหน้าที่ของทางการอย่างที่เขาบอกนั่นแหละ ไม่เป็นไร30 รูปีเขา30 รูปี10 บาทแต่เรื่องมูลค่าเงินไม่เท่าไหร่แต่ว่าอดเข้าไปดูมิวเซียมแค่นั้นแหละอุตส่าห์ตั้งใจจะไปดูเหมือนกันโอ้ยฝนลงหนักอีกแล้ววันนี้พกร่มมาเดี๋ยวผมจะเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงต่อยาวเข้าเมืองไปเลยคราวนี้นี่เดลีก็อากาศครึมๆนะไม่รู้จะมาขัดขวางการเดินทางของเราหรือเปล่าวันนี้ก็ออกเช้าหน่อยประมาณตอนนี้ยังไม่10 โมงนะKFCยังไม่เปิดเลยเนี่ยยังไม่10 โมงไม่เป็นไรวันนี้เราเฉยๆเมื่อวานเหมือนจะมีน้ำท่วมอินเดียหลายจุดนะผมดูในข่าวตอนกลับไปที่ห้องตกแป๊บเดียวอะไม่อาจจะไม่แป๊บเดียวก็ได้นะเพราะมันตั้งแต่กลางวันยันเย็นเลยผมกลับมา4-5 โมงก็ตกแต่มันไม่ถึงกับหนักอะมันตกอย่างที่เห็นนั่นแหละแต่ผมไม่รู้จุดอื่นหนักหรือเปล่าเนี่ยในเดลียังมีน้ำนองอยู่เดี๋ยวผมจะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินไป3-4 สถานีแล้วก็ไปต่อสายสีม่วงซึ่งวันนี้จะไปสายสีม่วงถ้ามีเวลาจะไป2 จุดนะสายสีม่วงเพียวๆวันนี้แล้วก็วนกลับมาสายสีน้ำเงินเพื่อกลับโรงแรมจริงผมอยากจะลองไปนั่งตามห้างสรรพสินค้าที่มีฟู้ดคอร์ทอะไรเงี้ยผมอยากจะไปนั่งฟู้ดคอร์ทผมชอบมันนั่งสบายแต่เวลาเปิด Google Map มามันก็จะมีแต่สถานที่ท่องเที่ยวแล้วที่อินเดียเนี่ยเขาจะทำใหญ่ๆทั้งนั้นอ่ะมันทุกอย่างทุกที่ที่ไปเนี่ยเป็นมรดกโลกทั้งหมดอ่ะยูเนสโกก็เน้นแต่โบราณสถานอย่างเดียวเลยเนี่ยผมอยากจะไปห้างยังไม่มีเวลาไปเดินอันนี้หน้าวัดรามกฤษณะนะเขามีเด็กขึ้นไปเล่นกายกรรมออกที่สถานีมันดีเฮาส์แล้วก็ไปต่อสายสีม่วงเนี่ยมันจะงงอ่ะมันจะมีหลายแยกมากเลยแคชเมียร์เกต4คนแน่นมากเดลิเกตแล้วก็ลาคิล่าจะลงสถานีหน้าวันนี้อากาศในเดลีครึ้มมากอ่ะจะเป็นอุปสรรคในการเดินทางของผมหรือเปล่าวันนี้ผมว่าถ้ามีเวลาผมจะไป2 ที่ในสายสีม่วงเนี่ยอากาศแบบนี้ก็ได้อยู่นะแต่ว่าฝนจะตกไหมแค่นั้นแหละถ้าไม่มีเม็ดฝนก็ไม่ร้อนถึงแม้จะถ่ายอะไรออกมาไม่ชัดเจนนี่ผมอยู่ตรงไหนแล้วผมขอเช็คแผนที่ก่อนโอ้โหลิงก็สุดยอดจริงข้างหน้านี่คือป้อมเรดฟอร์ดผมจะดูว่าเทียบกับป้อมอักกล้าแล้วต่างกันแค่ไหนป้อมเรดฟอร์ดนี่ตั้งหลังจากป้อมอักกล้าประมาณเกือบ100 ปีนะหลังจากที่พระเจ้าชาเจฮันได้ย้ายเมืองหลวงมาที่
เดลี คือช่วงที่ประเทศอินเดียเนี่ยถูกปกครองโดยราชวงศ์โมกุลนะราชวงศ์โมกุลเนี่ยเขาจะเป็นอิสลามนิกายซุนนีนะนิกายเดียวกับมุสลิมพี่น้องมุสลิมภาคใต้บ้านเราเนี่ยก็เขาป้อมอักราเนี่ยสร้างโดยพระเจ้าอักบาที่ตอนนั้นกรุงเมืองอักรายังเป็นเมืองหลวงอยู่แล้วก็หลังจากนั้นยังประมาณเกือบ100 ปีพระเจ้าชาเจฮันก็ย้ายมาเมืองหลวงมาที่เดลีนั่นแสดงว่าทัชมาฮาลสร้างทีหลังป้อมอักราผมสงสัยว่าทางเข้าเขาจะอยู่ข้างหน้าอีกแล้วเนี่ยเดินผิดทางแบบที่ป้อมอักราก็ผมเลยเดินออกมาทางถนนใหญ่เนี่ยยังหาทางเข้าไม่ได้อีกเช่นเคยเนี่ยเขามีทางออกรถไฟฟ้านะแต่เรามาครั้งแรกเราก็ไม่รู้หรอกมันต้องออกประตูไหนเราก็ออกมาก่อนแล้วพอออกมาก็เน็ตไม่มีซะอย่างนั้นลมมิ่งมันไม่ค่อยจับต้องบูตเครื่องใหม่อันนี้บอกเนี่ยป้อมเรดฟอร์ดนี้สร้างหลังจากป้อมอักราเกือบ100 ปีโดยพระเจ้าชาเจฮันคือตรงนี้น่าจะเป็นวัดฮินดูโดยรูปทรงสถาปัตยกรรมจะแตกต่างกันเลยเห็นไหมถ้าเป็นโมกุลเนี่ยเขาจะมีโดมปุ่มข้างบนเหมือนทัชมาฮาลอะนึกออกเลยดีแล้วที่ผมเสี่ยงมาข้างหน้าถนนนะเพราะส่วนใหญ่ทางเข้าเขาจะอยู่หน้าถนนนี่แหละครับป้อมเรดฟอร์ดที่มันมีคำหนึ่งของวิศวกรชาวอังกฤษอะที่เขาบอกว่าผมจำชื่อไม่ได้ละเขาบอกว่าเมื่อคุณจะสร้าง when you build it forever หมายความว่าถ้าคุณจะสร้างอ่ะคุณต้องสร้างให้มันอยู่ถาวรตลอดกาลแล้วเขาก็ยกตัวอย่างภาพของป้อมเรดฟอร์ดเนี่ยซึ่งมันตอนนี้กี่ปีแล้วก็สมัยอยุธยานั่นแหละ400-500 ปีแต่ความแข็งแรงเขายังคงทนอยู่แล้วก็รัฐบาลอินเดียก็จะใช้เป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของความมั่นคงความอะไรเงี้ยเขาจะใช้เวลามาประกาศอะไรสำคัญหรืออะไรซื้อตั๋วที่ไหนอย่าลืมนะคนไทยมาที่นี่ต้องถามหาส่วนลดนะแล้วก็มองหาคำว่าบิมสเทคฟอร์เรนเขาปิดเขาไม่มีคำว่าบิมเทคอะแต่เราก็ต้องหาส่วนลดเขา950ทั้งหมดนะไม่ธรรมดานะชาวต่างชาติ950นะถ้าอินเดีย50มาลองดูเดี๋ยวผมจะได้ไหม950กับ50คนขายเขาเพิ่งตื่นอ่ะเขาไม่รู้เรื่องนะเขาบอกว่าผมทำอะไรเขาก็สายหน้าคือสายหน้าจริงๆนะ950ก็คือ300 กว่าบาทความจริงมันก็เข้าไปได้แล้วนะแต่ผมเวลาผมได้สิทธิพิเศษแล้วมันไม่ได้แล้วมันเสียดายอ่ะ950กับ50คือยังไงอ่ะเข้าไปมันก็เหมือนที่เราเคยไปหรือเปล่าไปข้างในอุตส่าห์เดินอุตส่าห์มาถึงอะแต่มันก็ยังมีที่อื่นที่ไปอีกเดี๋ยวไปดูก่อนถ้าเขามีคือคนขายเขาไม่รู้เรื่องอ่ะเขาทำหน้ามึนๆ
ก็เหมือนคนเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เรื่องไงอะผมก็เลยเดินออกมา กลับมาตั้งหลักก่อนผมจะเดินดูรอบๆก่อนแล้วกันอย่างที่บอกอะถ้าอย่างมาเที่ยวป้อมพวกเนี้ยนะถ่ายข้างนอกอะมันดูโออาอลังการมากกว่าเข้าไปข้างในก็เหมือนเราเข้าไปในตับไตไส้พุงอะเราไม่เห็นว่าข้างนอกมันใหญ่ขนาดไหนเราก็ไปเดินดูห้องนู้นห้องนี้แต่เรื่องของเรื่องคือผมมีที่ผมจะไปอีกอะผมก็เลยรู้สึกเฉยๆเพราะว่าผมเคยไปเดินที่ป้อมอักกล้ามาแล้วพยายามหาข้อแก้ตัวไม่ได้ขี้เหนียวนะผมเข้าไปก็คือมันก็ไม่มีแรงจูงใจแล้วเวลาเรารู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ที่นี่อาจจะใหญ่กว่านะมันจะใหญ่กว่าป้อมอักกล้าเพราะเขาสร้างทีหลังเนี่ยก็มีคูน้ำเอาบูรณะกันใหญ่เลยกรมศิลป์อินเดียเมื่อกี้ถ้าผมไม่พูดภาษาอังกฤษกับคนแรกนั้นเขาคงขายให้ผมแล้วล่ะผมยืนไปครับเอา50 รูปี แต่ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาเดินดูข้างนอกบ้างคือถ้าที่ตุกมีหน้าเนี่ยนะเขาจะมีคนดูแลอยู่เหมือนเขาแต่งตัวเป็นคนออฟฟิศเลยอ่ะเขาจะหน้าตาเขาจะอินเตอร์หน่อยพอผมถามปั๊บเขาก็ให้ไปเข้าแถวอินเดียเลยแต่อันเนี้ยคือเขาเอาดูแล้วเขาหน้าท่าทางพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้เขาก็ชี้ไอ้ช่อง foreigner อ่ะเขาจะชี้แต่950อยู่นั่นแหละผมก็เลยเดินออกมามีนักท่องเที่ยวเดินอยู่เยอะเหมือนกันนะข้างนอกอ่ะหรือเขาไม่ได้เข้าไปเหมือนผมแต่ที่นี่มันกว้างเดินรอบนี้ก็หลายกิโลอยู่นะ ไม่ธรรมดานะI've been to Bollywood, I've been to Red Fort คือราชวงศ์โมกุลเนี่ยเขามาปกครองอินเดียอยู่นานนะแล้วก็สถานที่ที่ไปเนี่ยผมว่าฝีมือของราชวงศ์โมกุลนั่นเลยแล้วก็ทุกที่ก็จะเป็นมรดกโลกทั้งนั้นเลยอ่ะเขาทำใหญ่โตมโหฬารทุกที่ตรงนี้น่าเป็นทางเข้าออกของทหารนะห้ามนักท่องเที่ยวเข้าก็มีตั๋วนะตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วสรุปว่าผมหิวข้าวนะจะไปกินข้าวสักหน่อยแต่ว่าตรงนี้เขามีป้ายบิมสเทคอะผมเลยเดินเข้าไปในช่องอินเดียเลยแล้วผมก็บอกว่า I'm from Thailand เขาก็ขอดูพาสปอร์ตแล้วผมก็จ่ายไปผมก็ราคาแพงสุดอะ80 รูปีจากที่ต้องจ่าย950นะก็จะกินข้าวไม่ได้กินแล้วนี่ถ้าเข้าประตูโน้นเสีย950มาประตูนี้เสีย80คิดดูแล้วกันท่านผู้ชมมันมีอย่างนี้ด้วยผมต้องเดินกลับไปเข้าใหม่ เนี่ยแต่ในที่มันเขียน50มันมีแล้วมันมีตัว2 ใบคือผมจ่ายผมยื่นไปให้เขา80อะแต่เขาไม่มีป้ายเขียนว่า80แต่มันมีตัวมา2 ใบหนึ่ง50อีกใบหนึ่งเป็นสแกน QR code ดีไว้ให้มาคนละประตูแค่นั้นนะราคาต่างกัน800 กว่ารูปีอะเกือบ300 บาทอะประหยัดไปได้เกือบ300 บาทดีนะที่เดินมา
แสดงว่าที่เขาเดินกันไปสวนภูมิไปเมื่อกี้ก็คือเขาก็มาซื้อตั๋วตรงนี้กัน ประตูหน้านะมันควรจะเป็นคนที่รู้เรื่องมาขายนะแต่เขามึนมากเลยอะเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขามึนเขาชี้อย่างเดียวเลย คนแรกก็พูดไม่ได้พอผมพูดภาษาอังกฤษไปเขาก็เรียกคนมาคนก็เขาเรียกเขาก็ชี้ให้ผมไปที่ช่อง950เขาก็ชี้แต่เลข950อยู่นั่นแหะแต่ตรงนี้มันดูมีมาตรฐานกว่ามันมีป้ายบิมสเทคอยู่ซึ่งผมว่ามันควรจะมีทุกที่นั่นแหละแต่ผมไม่เห็นนะตอนผมไปซื้อป้ายบิมเทค ผมซื้อเสร็จแล้วผมถึงไม่เห็นผมก็เดินเข้าไปในช่องอินเดียเลยแล้วผมก็ยื่นให้เขา80แล้วผมก็ทำนิ้วหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นคนอินเดียหรือเปล่าผมก็บอกว่าผมมาจากประเทศไทยเขาก็บอกขอดูพาสปอร์ตหน่อยแล้วเขาก็ให้ตั๋วผมมานี่แหละประหยัดไป870 รูปี870 รูปีก็โอ้โหวันนี้ประหยัดไปได้เยอะอันนี้คือความภาคภูมิใจอีกแล้วอะโชคดีที่ผมไม่ใจร้อนจ่าย950ไปตั้งแต่ประตูแรกนะต่างกันคนละประตูอะราคาต่างกัน870อะโชคดีมากอันนี้เป็นที่ขายตั๋วใหญ่ข้างหน้านะแต่เขาไม่ละเอียดเหมือนไอ้ที่ผมไปซื้อมานะมันไม่มีคำว่าบิมเทคไม่มีอะไรโอ้พี่เล่นโป๊ปูนทาสีกันใหม่เลยเนี่ยมันไม่ใช่สมัยอยุธยาแล้วมีปืนใหญ่ด้วยนะมีปืนใหญ่เอามาใส่กันตุ้มตามเลยเนี่ยสมัยบางระจันนี่เราไม่มีปืนใหญ่ขาดแคลนแฟนอาร์เซนอลทั้งนั้นเนี่ยพูดถึงเขาก็ใหญ่อ่ะมันจะใหญ่กว่าอาก้ายังไงเขาก็ต้องเป็น World Heritage ทุกที่ที่ไปอ่ะเป็นมรดกโลกทั้งนั้นมีร้านขายของถ้ามีร้านอาหารเนี่ยผมกินเลยหิวข้าวแล้วเนี่ยราชวงศ์โมกุลก็ทำไว้สไตล์เนี้ยโอทงใหญ่โตแล้วพวกนี้จะเกี่ยวอะไรกับเรดฟอร์ดเมื่อวานไอ้รถรับจ้างที่กุตุบมีนาเนี่ยเขาจะให้ผมไปเดินดูร้านขายผ้าร้านอะไรเงี้ยโอ้ยมันไม่มีอารมณ์จะเดินแล้วผมคือพอผมไม่ไปเขาก็โมโหนะคนพวกในร้านเขาไอ้ที่เขามากัน2 คนไงเขากะว่าจะเอาให้ผมให้อยู่อะแล้วเขาก็ไปตามคนในร้านมาอีกแต่คนในร้านเขาไม่ยุ่งอยู่แล้วเขาก็ไปยืนล้อมรถอะแต่เขาเห็นว่าลูกค้ามันไม่ได้อยากเข้าไปอะเขาก็ยืนยิ้มกันมายืนล้อมรถแล้วก็ยิ้มกันไอ้หมอนี่ไอ้คนที่พูดเยอะๆเนี่ยโมโหไปเลยมันด่าผมท่าทางเขาเมาด้วยแหละด่าผมแบบตัวหมากรุกน่าสนใจมากเลยเนี่ยน่าจะแพงอยู่นะอันนี้ราคาก็โอเคนะผมว่านะเหมาะสำหรับ This is also very famous art. Now you came here, na this fort made by the Mughal. So this art we call it Pachikari, number 1 Mughal art. You go to inside Red Fort, so many wall you can notice this type. Marble and with real semi-precious stone, cornelian, malachite, lapis lazuli, seashell.
and very meaningful art. Mughal art always they have some logic. Each and every it's stone, marble or marble. อืม Each and every stone, na, they have some meaning. Orange color stone for happiness, for money, anger control, protection for evil eye. You see light blue color turquoise. This is for health and good. oh for So first every stone they have some. prosperity for good luck oh no photography or no. I'm sorry อยากได้ตัวหมักลุกอะแต่ว่าเงินรูปีจะหมดละผมขี้เกียจไปแลกดอลลาร์อีกแล้วไปแลกที่ไหนได้ 3,000 ไม่แพงนะ 3,000 บาทไทยอะสวยอะโอ้ยมีอาหารกินด้วย กินเลยแล้วไม่ดีไหมเนี่ย เข้ามากินในเรดฟอร์ดเลยครับโหลอ่ะ มันจะมีอาหารหนักๆนะมันเป็นร้านกิฟต์ช็อปหรืออะไรอ่ะ แต่ทำไมเขาเก็บตังค์ขี้เกียจละผมว่าผมจ่ายมาครบแล้ว จะไปซื้อของต้องเสียตังค์อีกเหรอที่นี่เขาจะดูโมเดิร์นกว่าอักราฟอร์ดนะ เพราะว่าเขาสร้างที่หลังเป็น100 ปีอะแล้วเขาก็โปะสีกันอยู่เรื่อยๆ เห็นไหมมาทีเขาก็ทาสีใหม่ทำอะไรใหม่บูรณะกันอยู่ตลอดอักราฟอร์ดนั้นแบบปลักหักพังไปแล้วแต่อันนี้มันเป็นถ้าพูดตรงๆมันเป็นสัญลักษณ์ของโมกุลอยู่ดีนะโมกุลก็คือมุสลิมนะแต่ว่ารัฐบาลอินเดียเขาก็ให้ความสำคัญอยู่เนี่ยเข้ามาก็เหมือนลักษณะมันเหมือนที่ป้อมอักราเลยแต่มันใหม่กว่าแล้วที่ผมเสีย30 รูปีเพิ่มไปเนี่ยคือตรงไหนเขาบอกว่ามิวเซียมหรืออะไรสักอย่างมันมีร้านอาหารผมจะนั่งเลยแต่มันมีร้านซูเวเนียร์เยอะข้างในนะบัตรคานาหอกองทางเข้าในนี้เขาคงข้ามขายอาหารแล้วมั้งอันนี้ก็เป็นร้านขายกระเป๋าขายอะไรของที่ระลึกฝนมาอีกแล้วถ้าผมเดินที่นี่มากผมกลัวจะไม่ได้ไปแต่มันก็อยู่ไม่ห่างกันหรอกนั่งรถไฟฟ้าไป4-5 สถานีแต่ก็เดินอีกเหมือนกันแหละฝนลงเม็ดอีกแล้วไล่ตรงไหนที่ผมเสียเพิ่มไป30 รูปีความจริงจ่าย50ก็เข้าได้แล้วเอาจริงๆนะผมมานี่คนเดียวนะบางทีผมก็เดินพูดคนเดียวไม่ได้ตั้งใจนะผมนึกว่าผมถ่ายวิดีโออยู่ผมเดินพูดไปเฮ้ยไม่ได้หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายนะจะบอกว่าฝนตกอีกแล้วเนี่ยลงมาเป็นเม็ดอีกแล้วแต่มันถ้าตกแบบนี้ก็ยังโอเคอยู่นะเราเอาร่มมากางแล้วก็เดินได้อยู่มันไม่ได้ลงมาเป็นพายุสรุปคือเข้าไปหลบฝนเข้าดีกว่าอยู่ข้างนอกไม่เสียตังค์นะ950คือมาเดินดูแบบเนี้ยคือถ้าสถานที่แบบเนี้ยมันต้องมีเวลาแล้วเข้ามาอ้อยอิงอยู่สักทั้งวันเดินดู
เดินดูสถานที่เดินดูพื้นที่ร่มรื่น แล้วถ้ามีร้านอาหารมีอะไรนี่ก็จะดีมาก พวกอาคารพวกนี้เขาน่าจะมาสร้างในสมัยจักรวรรดิอังกฤษปกครองไม่น่าจะสมัยพระเจ้าชาร์ลส์เจฮันก็ดูรูปทรงสถาปัตยกรรมแล้วมันออกแนวตะวันตก แต่เขาบอกว่ามีคาเฟ่นะ แล้วผมจะดูซิมันมีอาหารขายไหมถ้าทานข้าวที่นี่ได้ก็ดีส่วนวัฒนธรรม มีแคนทีนด้วย มีลุ้นได้เติมพลังก่อนแต่ฝนตกทั้งวันนะมืดตั้งแต่เมื่อวานแล้วเดลีก็เป็นร้านเวทล้วนๆนะแต่ราคาไม่แพง ขายแต่แกงถั่ว80-90แต่ต้องยืนกินนะแล้วขายถูกนะ80-90แต่ผมว่าหิวทนไม่ไหวก็อาจจะกินนะเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่าร้านเขาไม่มีเก้าอี้ให้เลยอ่ะเขากลัวคนมานั่งกันแต่ราคาถูกอ่ะมีแต่แกงถั่วอย่างเดียวเขาบอกมีแต่เวทอย่างเดียวอ่ะผมดูแล้วมันมีแกงถั่วดาวอะไรพวกนี้จานละ80-90รูปีน่าจะไม่มีช้อนด้วยเปล่าทำไมไม่ทำหรูๆสักหน่อยนะราคาถูกมากมาหากินถูกๆได้ในนี้ไม่ง่ายแต่ก็ไม่มีคนมากินเนี่ยภายในป้อมที่มันORก็คือกำแพงด้านนอกที่เราเห็นนั่นแหละผมว่านะเรดฟอร์ดข้างในนี้เขามีออฟฟิศมีอะไรมากมายไม่เหมือนที่อากามันจะเป็นโบราณสถานมากกว่านี้ข้างในนี้น่าจะมีคนมานั่งทำงานมีอะไรเงี้ยมีตึกเนี่ยตึกสไตล์สมัยจักรวรรดิอังกฤษอ่ะที่อินเดียเนี่ยมันมีตั๋วผ่านประตูนะแต่ทุกที่เนี่ยที่ผมไปเนี่ยก็เขาก็จะตรวจตอนขาออกทุกที่ต้องเก็บตั๋วไว้ให้เขาดูถ้าไม่มีตั๋วขาออกนี่จะเป็นยังไงออกไม่ได้หรือเปล่าหรือโดนปรับผมเห็นเขาตรวจทุกที่เลยลังมาฮอลสถานที่สวยอะน่ามาเดินพักผ่อนหย่อนใจนะมันเขียวขจีบอกประกอบกับโบราณสถานอะไรเงี้ยมานั่งพักผ่อนถ้ามีอาหารให้ทานแต่ที่สำคัญก็คือถ้าจ่าย950ก็เสียดาย มาเดินดูเนี้ยซึ่งเรามาเดินดูก็อิ่มแล้วพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นสวนนี่แหละให้มานั่งพักผ่อนตรงนี้ก็มีอีกแคนทีนหนึ่งจะช่วยอะไรได้ไหมช่วยได้จะดีมากเลยเนี่ยจะได้เติมพลังอันนี้ก็คือโบราณสมัยอยุธยาแต่ซ้ายมือนี่ไม่น่าใช่เดี๋ยวเขาบอกมีแคนทีนลองไปดูดิมีที่นั่งด้วยคนถึงมานั่งกันเซลฟ์เซอร์วิสเป็นยังไงมีเบเกอรี่แล้วก็มีแกงถั่ว
แกงถั่วจะกินก็ได้นะ แต่มันก็ร้อนอ่ะ ไม่มีที่นั่งเท่าไหร่ คนก็นั่งกันเต็มเลยร้านมีที่นั่งก็จะเป็นแบบนี้แหละ คนมานั่งกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆเลย แกงถั่วคนอินเดียเขาเห็นแกงถั่วแล้วเขาชอบทานกัน อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ของอินเดียนอาร์มี่เนี่ยเนตาจีสุภาพจันทรโพธิ์ผู้นำในการใช้กำลังของอินเดียเลย เข้าได้เปล่าเนี่ย น่าจะเป็นอันนี้เปล่าวะที่เราจ่ายตังค์มา แต่เขาก็ไม่ได้ตรวจไหม สรุปคือโดนคนขายตั๋วเม้มไป30 รูปีนะ ซึ่งรู้ผมจ่ายไป80เขาให้มาแค่นี้ผมก็สงสัยอยู่กันละแต่เขาบอกไอ้คนที่เฝ้าประตูเขาบอกว่าให้ไปคอมเพลนที่ออฟฟิศผมไม่ค่อยยอมเท่าไหร่ผมเอาไปคอมเพลนก็เท่าไหร่เรื่องจริงคือที่ผมไปทานข้าวที่ฟู้ดคอร์ทแล้วเขาใช้บัตรและบิดนี่แหละแล้วมันตัดผมไป3 ครั้งในจานเดียวอ่ะแต่ผมไม่ได้ใช้เองผมให้คือมันตัดไป3 ครั้งแล้วเขาก็มีหลักฐานแล้วเขาก็จะคืนให้แต่มันก็ไม่คืนเนี่ยเพราะเขารู้ว่าผมอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวผมกลับไปผมว่าผมจะไปฟ้องที่ศาลคุ้มครองผู้บริโภคบรรยากาศเดลีแต่ผมจะหาเมนออฟฟิศก่อนผมจะไปของเพลนก่อนผมไม่ชอบการถูกโกงไว้ใจไม่ได้สักอย่างนะประเทศนี้โอ้ยสุดยอดขนาดเจ้าหน้าที่เขายังโกงเราไม่เป็นไรหรอกแค่10 บาท แต่คือใจจริงคือมันเข้ามิวเซียมได้หมดทุกมิวเซียมแบบผมเดินดูไอตอนที่ขับผ่านมานะแต่ว่ามันก็ถ่ายรูปมาไม่ได้อยู่ดีเข้าไปดูแต่ก็อยากดูเหมือนกันก็มีรูปมีภาพมีอะไรเงี้ยไม่เป็นไรกลับดีกว่าฝนก็ตกเอาสรุปอีกครั้งนะคือตอนซื้อตั๋วนั่นแหละผมจ่าย80แต่เขาให้มาแค่50อีก30เขาอมไว้คนขายนั่นคือสิ่งที่เราเผชิญ ไปดีกว่าดีที่เสียแค่80นะถ้า950นี่จะมีเครื่องคนนี้เยอะเลย ไปที่ไหนก็จะมีประสบการณ์ใหม่ๆมืดเลยครับวันนี้นิวเดลีผมจะมูฟแล้วสรุปคือมาที่นี่อย่าไว้ใจใครเลยแม้แต่เจ้าหน้าที่ของทางการอย่างที่เขาบอกนั่นแหละ ไม่เป็นไร30 รูปีเขา30 รูปี10 บาทแต่เรื่องมูลค่าเงินไม่เท่าไหร่แต่ว่าอดเข้าไปดูมิวเซียมแค่นั้นแหละอุตส่าห์ตั้งใจจะไปดูเหมือนกันโอ้ยฝนลงหนักอีกแล้ววันนี้พกร่มมาเดี๋ยวผมจะเดินไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงต่อยาวเข้าเมืองไปเลยคราวนี้เรดฟอร์ดในวันฝนพรำโอ้ยตกทั้งวันฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นวัดฮินดูแน่นอนแต่เขาเพิ่งทาสีใหม่นะแต่ผมจะเข้าเมืองแล้ว
ข้างเลสฟอร์ดเนี่ยมีทางลงรถไฟฟ้า ผมเดินอ้อมไปสักไกลเลยตอนขามา เราไม่รู้ทางออกดูบรรยากาศนะน่าท่องเที่ยวไหม ไม่ฝนตกก็ร้อนตับแลบแหละมีสองอย่างเข้าสถานีเดี๋ยวขึ้นไปอีกประมาณ5-6สถานีเข้าเมือง มีที่ชาร์จแบตในรถด้วยล่ะ เดี๋ยวผมนั่งไปกี่สถานีเนี่ย1 2 अगला स्टेशन 1 2 3 4 5 6 7 8สถานี Next station is Jama Masjid. ฝนตกทั้งวันเลย เดี๋ยวเดินไปอีกประมาณกิโลกว่า แต่ว่าถ้าระหว่างทางมีร้านอาหารผมก็จะทานเอาเช้าก่อนที่ประมาณเกือบบ่ายโมงอะถ้ามาอยู่เดลีหลายวันเนี่ยซื้อบัตรสมาร์ทการ์ดเนี่ยสะดวกที่สุดครับพยายามไม่ต้องคุยกับใครไม่ต้องติดต่อใครนะหาสถานีรถไฟฟ้าใกล้ๆแล้วก็ขึ้น ผมไม่ต้องต่อคิว ไม่ต้องซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วครับ น้ำท่วมเดลีแล้ววันนี้เขาพักเที่ยงกันอยู่นะเที่ยงกว่าน้ำท่วมเนี่ยใครไม่เคยเห็น Uber Black ถ่ายให้ดูอันนี้รถพรีเมียมของ Uber เขานะUber Black ส่วนใหญ่จะเป็นทรงเดียวกันหมดเลยอะหรือเป็นรถเช่าหรือเปล่านี่ก็เป็นข้าวเขากินกันแกงถั่วดูเขากินแล้วก็น่าอร่อยนะแต่ผมอยากหาร้านที่มันนั่งได้ไปยืนอย่างนี้แล้วมันลำบากพลุงพลังก็กินแล้วก็น่าอร่อยแกงถั่วอินเดียนี่ชอบกินแกงถั่วร้านนี้ก็มีไม่แพง70-80ก็ตกเรา20 กว่าบาทนี่ก็มีแกงถั่วเหมือนกันอินเดียนี่เขาไม่ค่อยมีมอลล์นะนี่ใจกลางเมืองเหมือนกันนะเมกะมอลล์อะไรเงี้ยแล้วเขาไม่สู้ราคาแต่ว่าผมก็ยังไม่เคยหานะว่าห้างสรรพสินค้าใกล้ฉันอะไรเงี้ยยังไม่เคยหาพอเปิด Google Map มามันก็จะขึ้นแต่โบราณสถานเนี่ยเอาคง Google Map คงนึกว่าผมมาสไตล์นี้มันจะขึ้นโบราณสถานอยู่ตรงไหนรอบๆผมเนี่ยโบราณสถานเนี่ยนะแต่อากาศแบบนี้มันก็ดีอย่างนะมันไม่ร้อน เราก็มองโลกในแง่ดีนะไม่มีร้อนไม่มีฝุ่นไม่งั้นป่านนี้นี่เหงื่อท่วมตัวแล้วตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะก็เหมือนกรุงเทพบ้านเราตกแป๊บเดียวก็ท่วมตรงนี้มีซียานี่มีโกลเด้นทีค่อยค่อนน้ำเลมอนเดินมากิโลกว่าจากสถานีรถไฟฟ้าเยาวราชเนรูนะถึงหลุมฝังศพของจักรพรรดิปุ่มมายุงกิโลกว่า
อันนี้อินเดีย40ต่างชาติ600มีคำว่าบิมเทคไหมเนี่ยมันไม่มีป้ายบิมเทคอะไรเลยนะผมก็มาถึงผมก็ยื่นให้เขาไป40ผมคิดว่า40แต่จริงผมยื่นให้เขาไป60นะเขาก็ถามว่าอินเดียผมก็บอกว่าไทยแลนด์เขาขอดูพาสปอร์ตแล้วเขาก็ให้ผมมามันไม่มีคำว่าบิมเทคมีอะไรอ่ะแต่ว่าเขาก็คืนผมมา20อันนี้เจอคนซื่อตรงผมไม่รู้ผมให้เขาไป60ผมนึกว่าให้ไป40ถ้าเป็นชาวต่างชาตินี่600คนอินเดีย40ผมเข้าราคาคนอินเดียจำไว้เลยทุกที่ไม่มีป้ายบิมเทคก็มั่วๆไปเลยไม่ได้มั่วหรอกก็คุยกับเขานั่นแหละ ที่นี่เจ้าที่เขาก็ดีไม่ตรวจอะไรมาก เขาเห็นผมพูดภาษาอังกฤษเขาก็เอาโทเค็นไปหยอดเอาไปแตะให้แล้วก็เปิดตัวให้ฝนตกอะขนาดเนี้ยแต่ก็เมื่อกี้เจอคนดีอะมีทั้งคนดีคนเลวได้คืนมา20เมื่อกี้ผมควักไป60ผมไม่รู้ผมนึกว่า40ไงเขาก็ถามว่าวัดเขาก็เอาเคลียร์คืนมา20รูปีแต่จริงๆราคาเต็มก็คือ600นะชาวต่างชาติแต่อันนี้มีราคาเดียว600กับ40คนอินเดีย40คนต่างชาติ600แต่ไม่มีป้ายบิมเซกไม่มีอะไรทั้งสิ้นอ่ะผมไปถึงผมก็ยื่นให้เขาไปนั่นแหละยื่นตังค์ให้เขาไปครับผมไม่ได้พูดอะไรเขาก็ถามว่าอินเดีย หน้าตาผมไม่อินเดียพอแต่เขาก็ดูพาสปอร์ตเสร็จเขาก็ให้มาหาอะไรกินก่อนดีกว่านั้นหิวเหลือเกินแล้วเจอพวกเขาพาเนียที่9แซนด์วิชก็เอาแล้วสรุปแล้วตอนแรกว่าจะหามื้อใหญ่ๆทานนะแต่ไม่ไหวแล้วอันนี้ก็คือ100รูปีเดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปซัดเต็มที่เลยไปหาร้านข้าวสวยกับแกงตามฟอร์มผมสั่งพาเนียทิกก้าอะไรเข้านึงเขาบอกที่นี่เขาขายแต่เวทนะผมก็มันมีอยู่ในเมนูผมก็อะไรก็ได้เอามาเถอะผมหิวจนตาลายอยู่นะได้มาก็อิ่มนะแค่นี้ผมก็อิ่มแล้วเนี่ยไปที่ไหนที่มีฝรั่งอ่ะคือที่เที่ยวที่ดังๆฝรั่งก็จะไปแต่ส่วนใหญ่เขาก็อ่านมาเหมือนผมอะคือจักรพรรดิฮุมายุงนี่นะชื่อคล้ายๆคนจีนนะเป็นจักรพรรดิองค์ที่2ของราชวงศ์โมกุลพอจักรพรรดิฮุมายุงแล้วก็พระเจ้าอักบาร์แล้วก็ใครคนไม่รู้แล้วก็จะมาพระเจ้าชาเจฮันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นทวดของพระเจ้าชาเจฮันที่สร้างทัชมาฮาลเป็นปู่ทวดนี่คือประมาณ 2,000 เศษสมัยอยุธยานั่นแหละราชวงศ์โมกุลกับราชวงศ์อยุธยาใกล้เคียงกันอากาศอย่างนี้ก็ถ้าฝนตกอย่างนี้พอเดินได้ก็โอเคอยู่นะผมว่าดีกว่าร้อนแต่ไม่มีฝนเลยจะดีกว่ายอมครึ้มซะหน่อยนี่ก็ทำเหมือนสุสาน จักรพรรดิทำไมเขาเรียกจักรพรรดิเขาคงไม่เรียกจักรพรรดิหรอกเขาเป็นกษัตริย์ของราชวงศ์โมกุล
มันจะมีจ่าปองคนญี่ปุ่นอีกชื่อหนึ่งที่จะคุ้นๆเมื่อคุณมาบริเวณนี้นะก็คือนิซามุดดินก็จะเป็นนักปราชญ์ชาวอิสลามในสมัยนั้นแหละสมัยในโบราณนั่นแหละอาสารัตนิซามุดดินผมจำได้เพราะว่ามันมีสถานีรถไฟตอนผมจะมาเขาบอกว่าถ้าใครจะนั่งรถไฟด่วนพิเศษไปอักราต้องไปขึ้นสถานีนะแต่ตอนนี้ผมมีตั๋วสมาร์ทการ์ดเมโทรเดลีแล้วผมไม่กลัวแล้วผมไปได้หมดแต่ไม่ออกนอกเมืองได้แซนด์วิชไปอันหนึ่งรอดตายเหมือนบัฟฟาโลควิดแต่ข้างบนนั้นผมเห็นคนเขาถือถาดเครื่องดื่มอะไรเขามีร้านอาหารอีกเหรอแล้วก็ไม่บอกเราผมเห็นบริกรเขาเดินถือถาดเครื่องดื่มมีห้องน้ำด้วยไปล้างหน้าล้างตาสักหน่อยในวันนี้เหมือนไม่ค่อยมีเหงื่อเลยไม่เหมือนปกตินี่ท่วมเปียกไปหมดทั้งตัวแล้วอันนี้คือน่าจะเป็นตัวสุสานเลยทำไมเหมือนรอพอเข้ามาใส่ใจผมจังเลยนี้เขาบอกว่าคล้ายๆทัชมาฮาลเป็นต้นแบบของทัชมาฮาลก็คืออันนี้สร้างก่อนพระเจ้าชาเจฮันจะเกิดเจ้าชาเจฮันก็เอารูปแบบมาสร้างเป็นทัชมาฮาลก็เหมือนนะ จะมาซ้ำทัชมาฮาลอีกแล้วเหรอเนี่ยไปรอพอเข้ามาใส่ใจจังเลยเขาเดินมาทักทายถามว่ามาจากไหนแนะนำตรงนู้นตรงนี้มีอะไรอย่างนี้อาจจะให้ผมจ้างให้ถ่ายรูปแต่ผมเฉยๆละแต่นี่ก็สวยนะเหมือนทัชมาฮาลเลยผมไม่ค่อยมีเศษตังค์เหลือละตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ตังค์แรกมาก็ปีพอใช้รูปีนะแต่ผมว่าจะเก็บไว้ประหยัดไว้ซื้อซิงเกิลมอลที่สนามบินดูสิว่ามันขวดเท่าไหร่กลับไปเก็บที่บ้านสักขวดหนึ่งนานกินทีแล้วผมไม่ใช่คอสุราแล้วตอนนี้ทัชมาฮาลอันนี้อารมณ์เหมือนทัชมาฮาลแต่เขาไม่ได้สร้างด้วยหินอ่อนสร้างด้วยหินทรายสีแดงราคานักท่องเที่ยวคือ600 รูปีนะ200 บาทแต่เราเข้ามาในราคาอินเดียบีมสเต็ก40 รูปี10 กว่าบาทนี่บันไดที่เดินขึ้นมาก็ชันอยู่กันเนี่ยอารมณ์เหมือนทัชมาฮาลเลยแล้วก็เรียกเป็นแท่นอะไรผมจะบอกให้ว่าถ้าใครเคยมาทัชมาฮาลก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่าเนี่ยหลุมพระศพของเขาจะเป็นแบบนี้แหละข้างในทัชมาฮาลนะระหว่างเนี้ยผมยังสงสัยว่าเขาตัวเล็กจังเลยเนี่ยเขาลักษณะเป็นแบบนี้เลยเป็นแท่นอย่างเงี้ยผมเฉลยซะแล้วกลัวไม่มีคนมาแต่หลุมพระศพของพระเจ้าอุมายุงเนี่ยคงไม่ได้อยู่แถวนี้นะนี่ก็ตกอยู่ตลอด
อันนี้มันใกล้สถานีอะไรนี่ไม่ใช่เดลีหรอกสถานีอะไรนี้อ๋อนี่สามุดดินเปล่าเนี่ยถ้าเป็นทัศมาฮาลก็จะเดินเข้าไปตรงนี้เหมือนกันเลยอ่ะข้างหลังนี่ต้องเป็นแม่น้ำยมุนานะจริงๆข้างหลังนี่ต้องเป็นแม่น้ำยมุนานะแต่กลายเป็นสถานีรถไฟไปซะละเราก็มาถ่ายรูปกันเรื่องที่ร้ายแรงก็คือว่าการเดินรอบสนามแล้วผมไปอินเดียเกตนะผมสงสารคนรอพอเขาว่าเขาวิ่งเป่านกหวีดโอ้ยคนเดินเข้าไปสนามนี้เขาไล่วิ่งมาไล่แบบห้ามเดินอ่ะหญ้าเขาเขียวอย่างนี้แหละแต่ที่คือเข้าไปข้างในไม่ได้ไม่เหมือนทัชมาฮาลหรือเข้าได้นะมีช่องด้วยเข้าได้นะจริงเขาเก็บศพใครไว้บ้างเนี่ยถ้าจะเป็นที่ทัชมาฮาลก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยพวกแท่นพวกนี้คือหลุมศพแต่ไม่เห็นมีป้ายบอกเลยว่าไปศพใครศพใครวางกันไว้ทิ้งไว้อย่างเงี้ยเลยที่ทัชมาฮาลเนี่ยแท่งเล็กๆแบบนี้แหละผมเฉลยซะแล้วตอนแรกว่าจะไม่เล่าหรอกอันนี้พระเจ้าภูมายงมันก็ไม่มีป้ายบอกมีหลายห้องนะแต่ไม่รู้ศพใครบ้างเยอะด้วยมีอีก3ถ้าเป็นบ้านเราคงจะน่ากลัวเหมือนกันนะเพราะเราไปแค่เก็บศพทั้งนั้นอารมณ์เหมือนมาทัชมาฮาลอีกรอบหนึ่งอะแต่มันไม่ขาวเหมือนกันแค่นั้นแหละก็รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่เป็นสถาปนิกเป็นคนสร้างคนเดียวกับทัชมาฮาลแต่นี้มันห่างกันหลายร้อยปีอยู่ไหมนะห่างกันเป็น100 ปีอยู่สถาปนิกอาจจะอยู่ไม่ถึงไม่ผมจำไม่ได้แล้วที่เขาบอกคนสร้างคนเดียวกับทัชมาฮาลหรือว่าอันนี้แหละเดินลงดีๆนะนี่เขาตายไปแล้วที่นี่ก็ยังอยู่เพราะเขาอยู่มาตั้งหลายร้อยปีแล้ว
พระยาพระมเหสีเป็นผู้สร้างให้แต่รู้สึกว่าเขาจะสร้างไว้เยอะไม่ใช่สร้างไว้เยอะมีหลายศพฝังอยู่ในนี้ It's over 100 grave เป็นหินอ่อนกับหินทรายที่เราพอแกก็ใส่ใจนะแกจะขอถ่ายรูปให้ แต่ผม เนี่ยจริงๆเขาบอกว่าบนยอดเนี่ยมีอะไรล่ะ อะไรสีฟ้านะลืมไปละเขาเรียกอะไรนะซับไฟร์ไม่ใช่ซับไฟร์แล้วก็มีทองเหลืองทำหินทรายแล้วก็มีทองเหลืองมีหินทรายมีอะไรสีฟ้าว่าผมจำไม่ได้แล้วมันเป็นหินสีฟ้าแหละแล้วก็หินอ่อนสรุปพี่เราพอแกใส่ใจเพราะแกจะขอถ่ายรูปให้ผม แต่จริงๆคือผมไม่มีเศษตังค์แล้วว่าผมมีแต่แบงค์500ผมจะให้แก500ก็ไม่ไหวถ้ามีแบงค์50แบงค์อะไรเงี้ยโอเคผมพยายามใช้เศษตังค์ให้เหลือน้อยแล้วเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้เศษตังค์แล้วต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปทานอาหารก็จ่ายแบงค์พันได้แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าก็ใช้บัตรสมาร์ทการ์ดแต่ผมจะรีฟันได้หรือเปล่าเนี่ยเป็นปัญหาอยู่แต่ก็ตอนนี้เหลือประมาณร้อยกว่ารูปีก็ประมาณ50-60 บาท60 บาทถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรที่เรื่องพวกนี้เสียดายนะที่ใช้สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยถ้ามันรีฟันไม่ได้ก็เอาบัตรกลับบ้านไปมันใช้ได้กี่เดือนไม่รู้ถ้าใครชวนมาใหม่ใครเอามาใช้ต่อแต่จริงๆมันควรจะใช้ได้เป็นปีๆนะเหมือนรับบิดนะได้อิทธิพลมาจากเปอร์เซียนะอาหรับเกตเวย์สาลายคืออะไร conservation ตอนที่เขารัฐบาลเขายังไม่เข้ามาบูรณะอะไรเงี้ยนะข้างในนี้มันน่าจะมีคนมาอยู่กันมั่วหมดเลยนะใช่ไหมคือเขาก็ทิ้งร้างกันจนกว่าจะมีคนมาจะจัดตั้งเป็นอันนี้ก็คือได้เป็นมรดกโลกส่วนใหญ่ครับมรดกโลกนั้นแหละของเขาใหญ่โตเก่าแก่ฝนตกปล่อยๆทั้งวันถ้าผ่านประตู10 กว่าบาทก็คุ้มแล้ว40 รูปีจากที่ต้องเสีย600 รูปีมิวเซียมอะไรนี้นิซามุดดินน่าจะเก็บตังค์อยู่นะขี้เกียจเข้าไปแล้วแถวนี้ก็มีร้านอาหารอยู่นะเราจะลองไปกินแต่มันอยากกินมื้อเย็นไปเลยเขาไปเอาเนื้อจากไหนมากินเนี่ยเยอะมีแบบเครื่องในนะก็มีคนเอามาให้อ่ะแย่งกันกินมั่วเขาติดอะไรกันไหมเขามารอเติมน้ำมัน น้ำมันอินเดียแถวยาวไปถึงข้างนอกเลยนะ
พารถคำว่าพารถที่เห็นทั่วไปเมืองเขาก็มีทหารถือปืนกลอยู่ตรงเนี้ยกลางสี่แยกเลยก็จะมีบุคคลสำคัญหรือขบวนอะไรเนี่ยเขาถือปืนกลคุมตามสี่แยก แล้วก็ไล่คนให้เดินไปห่างๆโอ้ยตายผมข้ามมาทำไมเนี่ยเราได้ฟ้าเพื่อจะข้างนี้น่าจะมีเหมือนกัน ผมก็คิดว่าข้างนี้ข้างโน้นจะมีนะเพราะเมื่อกี้ผมมาข้างนี้ไง มันต้องมีทั้งสองข้างอะรถไฟฟ้าเหมือนเขามีขบวนอะไรอ่ะเนี่ยขบวนใครก็ไม่รู้ตั้งแต่มีสมาร์ทการ์ดเนี่ยนั่งรถไฟฟ้าสถานีเดียวก็เอาขี้เกียจเดินแล้วชักขี้เกียจเดินกิโลกว่าก็ไม่เดินละถ้ารถไฟฟ้าไปได้นะสถานีเดียวก็ไปอันนี้เดียวก็ไปครับพอผมเริ่มหาร้านอาหาร Google Map ก็จะขึ้นร้านอาหารมาเพียบเลย สถานีนี้วันนั้นที่ผมมากินที่ผมมาเดลิอินเดียเกตแล้วก็มีร้านอาหารอยู่ร้านสองร้านนะผมก็หาร้านอาหารไม่ค่อยถูกผมเอาอยากได้ร้านธรรมดาที่มันมีอาหารจริงๆอ่ะไม่ต้องการบรรยากาศอะไรมากมายอยากกินแกงกับข้าวอย่าไปร้านนี้ดีกว่านั่งรถไฟฟ้ามาสถานีเดียวทางกลับโรงแรมพอดีนั่นแหละเดี๋ยวก็ลงสถานีเนี้ยมันอยู่ใกล้รถไฟฟ้าพอดีเลยตั้งแต่มีบัตรสมาร์ทการ์ดเนี่ยผมขี้เกียจเดินแล้วอันไหนใกล้รถไฟฟ้าผมขึ้นรถไฟฟ้าหมดสถานีเดียวก็ขึ้นมาทางออกวันนั้นเป๊ะเลยตอนที่มีแสงสีอ่ะแต่ถ้าร้านฝั่งขวามือเนี่ยมันจะมีสาวๆที่เขาเชียร์เบียร์เชียร์ไวน์ผมวันนั้นอะบรรยากาศมันจะชิคๆหน่อยแต่ว่าเราไม่ได้ต้องการชิคเราต้องการชิคเก้นแต่วันนี้ถ้ามันมีแกะมีแพะอะไรมีปลาก็จะกินเบื่อไก่แล้วเพราะเดี๋ยวเย็นนี้ถ้าหิวก็อาจจะเดินออกมาทาน KFC ตรงข้ามโรงแรมออกผิดไปประตูเดียวประตูนั้นคือประตูที่ผมลงข่าวที่แล้วเมื่อกี้จะเดินไปฝั่งโน้นแล้วไม่เป็นไรหรอกห่างกันนิดเดียวแต่ต้องข้ามถนนจะลองร้านฝั่งซ้ายมั่งเนี่ยโคลิชิเคบับดูมันธรรมดาดีร้านนี้บ้านๆนะอันนั้นอ่ะคือร้านที่ผมนั่งคราวที่แล้วฝั่งตรงข้ามมันอ่ะมุมซ้ายนะนั่นจะหรูๆหน่อยแต่ผมอยากจะกินข้าวจริงๆอ่ะไม่ต้องการความสวยงามก็เขาบอกว่ามีแกงกะละหมากไก่กับบิยานี่ก็โอเคไม่ต้องข้าวสวยก็ได้ราคาก็ใกล้เคียงกันแหละ200 กว่าโลก็60 กว่าบาทข้าวเปล่าก็60 กว่าบาทแล้วนะในเดลีเนี่ยแล้วก็โค้กมากระป๋องหนึ่งแก้หิวเดี๋ยวถ้าไม่ไหวถ้าไม่อิ่มจริงๆแต่อิ่มอะอิ่มแน่พรุ่งนี้ค่อยมืดเดินข้ามไปกิน KFC อันนี้จะมีเคบับเยอะเลยมีแพะไก่มีแพะกับไก่อ่ะมีปลาด้วยแต่ผมอยากกินแกงอีกแล้วเราเคยสั่งนี่มาผมมาเบียร์นี่โอเค2 อย่างก็500 กว่า100 กว่าบาทไทยราคาย่ำเยาก็เน้นแพะแค่นี้ก็อิ่มเหลือเฟือแล้วเนี่ย thank you แค่นี้ก็อิ่มเหลือเฟือแล้วข้าวบิยานี่เนี่ยไม่ใช่ข้าวสวยกินแล้วก็แกงถ้วยขนาดเนี้ยกินคนเดียวกำลังดีเพราะผมกินทีไรเหลือทุกทีเลยแกงไก่กับบิยานี่4 โมงเย็นแล้วอิ่มเลยฮะ
เช็คบินมา580นะเขาไม่มีทอน20เขาทอนมา400ผมให้แบงค์พันไปเขาทอนมา400แล้วก็ให้โค้กผมมาขวดก็โอเค ตอนแรกผมจะติ๊บให้เขาด้วยซ้ำไปเขาพอผมเดินมาเขาให้โค้กมาขวดหนึ่งก็รสชาติโอเคเบียร์นี่ก็มีไก่อยู่แล้วก็มีแกงไก่อีกอิ่มเลยอ่ะมื้อนี้200 บาทไทย4 โมงแล้วเดี๋ยวผมจะกลับเข้าที่พักวันนี้กลับเร็วหน่อยฝนตกทั้งวันเลยเนี่ยพอเราจะกลับปั๊บรู้สึกฝนจะหยุดแล้วแต่ยังมืดๆอยู่แต่ดีอากาศไม่ร้อนตอนนี้ผมขึ้นรถไฟฟ้าผมไม่ต้องดูแผนที่ไม่ต้องแล้วมันวนเวียนอยู่แถวเนี้ยขึ้น2ลง3วนอยู่แถวเนี้ยจำได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับไปที่พักก่อนเดี๋ยวไปสีม่วงแล้วไปต่อสีน้ำเงินอีก2 สถานีโดยเวลาบอกชื่อสถานีก็ต้องแห่ทุกครั้ง Central Secretariat. प्लेटफॉर्म और ट्रेन के बीच की दूरी का ध्यान रखें। This station is Mandiha. ตอนนี้มันจำได้แล้วว่าเวลาขึ้นมาจะไปไหนต้องมองหาป้ายอะไรเงี้ยมันจำได้หมดแล้ว มาบ่อยตอนนี้ต้องไปโดวาก้าเซกเตอร์71โดวาก้าเซกเตอร์71 Doors will open on the left. Please mind the gap between the platform and the train. ที่เขาดีกว่าเราก็คือซื้อบัตรสมาร์ทการ์ดใบเดียวนะไปได้หมดทุกสถานีผมยังไม่เจอข้อจำกัดเพราะผมวนอยู่ในกลางเมืองเนี่ยสีน้ำเงินสีม่วงสีเหลืองเงินม่วงสีเหลืองวนอยู่อย่างนี้แต่ว่ายังไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องใช้สีส้มไม่รู้จะมีข้อจำกัดหรือแต่ว่าผมก็วนอยู่เนี้ยเข้า2ออก3เข้า3ไปต่ออีก10อะไรเงี้ยวนอยู่เงี้ยละคือมันดีตรงที่ใช้บัตรใบเดียวเนี่ยไปได้ทั่วเลยถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยถ้าคุณเข้าไปสายเนี้ยก็ต้องไปออกจากระบบก่อนแล้วก็ไปเข้าอีกสายหนึ่งใหม่มันใช้บัตรหลายใบแล้วมันต้องเข้าต้องออกของเขานี่ถ้าเข้าเช็คอินปั๊บเนี่ยก็จนกว่าถึงปลายทางอ่ะเขาจะไม่มาตรวจอะไรอีกแล้วบ้านเราถ้าเป็นแบบนี้คงตรวจกันหลายรอบก็เข้าปั๊บเข้าตรงไหนก็ได้ แล้วก็เวลาคุณอยู่ในระบบมันก็จะวนอยู่เข้าไปต่อให้โทรนะอย่าเพิ่งออกจากระบบแค่นั้นนะข้อดีก็บ้านเราตรงนี้แหละยังไม่เจอข้อจำกัดเรื่องว่าไอ้บัตรนี้ใช้ได้แค่ไหนอะไรเงี้ยขอให้เติมเงินไว้ราคาก็ไม่แพงค่าโดยสารเขาไม่แพงคนมาเลยแน่น แต่ผมเห็นคนอินเดียเขาก็ยังเขานั่งรถไฟฟ้าเขาก็หลงนะเขาอาจจะมาจากต่างจังหวัดหรืออะไรเอาไปยืนเฉียงกันอยู่ในรถบางคนลงไปแล้วเพื่อนต้องวิ่งไปอุ้มขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยคือเขาก็ยังเขาน่าจะมาจากต่างจังหวัดเขาไม่เคยนั่งตรงนี้อีกสถานีหนึ่งแต่ไม่รู้สายสีอะไรนะก็ผมเดินมาสีน้ำเงินก็เนี่ยเพิ่งประมาณ100 เมตร200 เมตรเองครับที่มันสายอะไรอีกอะฝนตกทั้งวันตลอดเวลาตั้งแต่ผมออกมาเมื่อเช้าเนี่ยก็ยังไม่หยุดนะเนี่ย
ถมาเจอทางตันหลายคันเลย มาผิดทางอะต้องกลับรถกันหมดทุกคัน มาอินเดียนี่เจอLGBT เยอะเหมือนกันนะเดินเข้ามาทักเขาแต่งตัวเต็มอ่ะถึงแล้ว